สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมน้ำเอกพาร์ทเนอร์ด้านกฎหมายแรงงานของ Baker McKenzie Bangkok ครับสวัสดีครับผมธีรนิตหรือนิกนะครับก็พาร์ทเนอร์ทางด้านกฎหมายแรงงานที่ Baker McKenzie Bangkok เช่นเดียวกันครับยินดีที่ได้พบทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับครับวันนี้เรากลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะครับใน Legal Tidbit ด้านกฎหมายแรงงานนะครับสำหรับเรื่องที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างได้รับความสนใจกันมากแล้วจริงๆมันก็เป็นเทรนด์ที่มาแรงมากๆอย่างน้อยก็ในช่วง3 ปีที่ผ่านมานะครับเทรนด์นั้นก็คือเทรนด์การทำงานที่บ้านหรือว่า work from home นั่นเองนะครับจริงๆเทรนด์นี้ก็เริ่มมาแรงเลยก็คือ3 ปีที่แล้วนะครับตอนที่มีพวกสถานการณ์โควิดนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยผมเชื่อว่านายจ้างทุกๆคนเนี่ยก็คงมีความจำเป็นที่จะต้องให้พนักงานทำงานที่บ้านนะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยถึงแม้ว่าความเสี่ยงในเรื่องโควิด -19 ของในประเทศไทยเนี่ยจะลดลงไปมากนะครับและผู้คนก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติกันมากขึ้นเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นยังอยู่ปัจจุบันยังเห็นกันอยู่ทั่วไปก็คือการทำงานที่บ้านนะครับนอกจากการทำงานที่บ้านแล้วเนี่ยเรายังมีการพัฒนาเปลี่ยนรูปแบบไปเป็นว่าการทำงานที่ไหนก็ได้หรือที่เราคุยกันว่า work from anywhere ก็เห็นกันมากขึ้นแล้วเหมือนกันนะครับซึ่งเหตุผลที่สำคัญเนี่ยที่เรามีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการevolve มาเป็นในลักษณะการทำงานในรูปแบบนี้ก็เพราะว่าในช่วงโควิด -19 เนี่ยเราเห็นนายจ้างและลูกจ้างเนี่ยนำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาใช้ในการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมตอนนี้เรายังเห็นการทำงาน work from home หรือ work from anywhere ยังอยู่นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการที่นายจ้างให้ลูกจ้าง work from home หรือ work from anywhere เนี่ยมันก็วินวินนะครับเพราะว่าในเชิงของนายจ้างเองเนี่ยก็ได้ลดค่าใช้จ่ายพวกค่าเช่าสำนักงานนะครับแล้วในส่วนของลูกจ้างเองแน่นอนเขาก็มีความยืดหยุ่นนะครับและมีการ work life balance มากขึ้นนะครับจนตอนนี้ผมว่าก็การทำงานนอกสถานที่ทำงาน work from anywhere เนี่ยมันจริงๆมันก็กลายเป็น new normal ของทุกคนไปแล้วนะครับแล้วอย่างเงี้ยครับคุณนิกกฎหมายแรงงานไทยเราได้พูดประเด็นนี้ว่ายังไงมั่งครับครับคุณน้ำเอกก็อย่างที่เห็นกันอยู่ในช่วงนี้นะครับว่ามีการแก้ไขพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานของเราไปโดยการมีการเพิ่มมาตรา 23/1 เพิ่มเข้ามาซึ่งมาตรา 23/1 เนี่ยก็เป็นมาตราที่กำหนดให้นายจ้างและลูกจ้างเนี่ยสามารถตกลงกันให้ลูกจ้างสามารถนำงานไปทำงานที่บ้านหรือทำงานนอกสถานประกอบกิจการของนายจ้างได้นะครับเพื่ออะไรเพื่อเป็นการส่งเสริมคุณภาพชีวิตและการทำงานของลูกจ้างนะครับและเพื่อเป็นประโยชน์ในการประกอบกิจการของนายจ้างเองด้วยนะครับให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันครับคุณน้ำเอกครับนอกจากนี้เหตุผลอีกอันนึงก็คือเพื่อต้องการที่จะช่วยแก้ไขปัญหาจราจรพร้อมทั้งลดการใช้พลังงานและเชื้อเพลิงอีกด้วยครับผมอันนี้นี่คือเขียนไว้ในกฎหมายชัดเจนเลยใช่ไหมครับเนี่ยเขียนไว้เลยครับคุณน้ำเอกครับแล้วอย่างนี้กฎหมายเนี้ยมีรายละเอียดยังไงมั่งนะครับคุณนิกครับในตัวมาตรา 23/1 เนี่ยครับก็ได้มีการกำหนดไว้ว่านายจ้างเนี่ยและลูกจ้างอาจตกลงเนี่ยให้ลูกจ้างนำงานในทางการที่จ้างหรือที่ตกลงไว้กับนายจ้างซึ่งมีลักษณะหรือสภาพของงานที่ลูกจ้างสามารถปฏิบัติงานนอกสถานประกอบกิจการหรือนอกสำนักงานของนายจ้างได้โดยสะดวกเนี่ยให้ลูกจ้างนำไปทำงานที่บ้านหรือที่พักอาศัยของลูกจ้างหรือตกลงให้ลูกจ้างนำงานทำงานเนี่ยผ่านการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในสถานที่ใดๆก็ได้นะครับซึ่งการที่ลูกจ้างกลุ่มนี้เนี่ยนำงานไปทำงานที่บ้านหรือที่อยู่อาศัยของเขาหรือที่อื่นๆโดยผ่านทางเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยจะมีสิทธิ์มีเสียงเช่นเดียวกับลูกจ้างที่ทำงานในสถานประกอบกิจการหรือในสำนักงานของนายจ้างครับอย่างนี้ก็น่าคิดนะครับว่าเพราะกฎหมายเนี่ยกำหนดว่าลูกจ้างเนี่ยจะทำงานที่สถานีใดๆนอกจากที่บ้านเนี่ยต้องเป็นกรณีที่ลูกจ้างใช้ทำงานผ่าน IT เท่านั้นนี้หมายความว่าถ้าลูกจ้างจะทำงานที่สถานที่ใดๆนอกจากที่บ้านแต่ไม่ได้ใช้ IT ในการทำงานนะครับเช่นลูกจ้างนั่งเขียนแบบที่ร้านกาแฟหรือว่า co-working space อย่างเงี้ยยังจะสามารถทำได้ภายใต้กฎหมายนี้หรือเปล่านะครับครับที่สำคัญเนี่ยนะครับในตัวมาตรา 23/1 เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขที่ผมก็อาจจะมีพูดไปหลายครั้งแล้วนะครับแต่ก็อาจจะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าการตกลงตามมาตรา 23/1 เนี่ยกฎหมายก็จะเขียนค่อนข้างชัดตั้งแต่ต้นเลยว่าเพื่ออะไรเพื่อประโยชน์ในการประกอบกิจการของนายจ้างและเป็นการส่งเสริมคุณภาพชีวิตและการทำงานของลูกจ้างหรือต้องเป็นกรณีที่มีความจำเป็นเท่านั้นครับถ้าเป็นกรณีอื่นเนี่ยจะสามารถมาตกลงตามมาตรา 23/1 ได้หรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ยผมว่าน่าคิดนะครับครับแล้วทีนี้เนี่ยที่กฎหมายบอกว่านายจ้างและลูกจ้างอาจตกลงกันในเรื่อง work from home ได้เนี่ยกฎหมายบอกต่อไหมครับว่าการตกลงเนี่ยจะต้องเป็นยังไงมั่งครับบอกต่อครับคุณน้ำเอกมาตรา 23/1 เนี่ยก็เขียนไว้เลยว่า
ให้นายจ้างเนี่ยถ้ามีการตกลงตามมาตรา 23/1 เนี่ยให้นายจ้างเนี่ยจัดทำเป็นหนังสือในข้อตกลงตัวนั้นหรือทำเป็นข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถเข้าถึงและนำกลับมาใช้ได้โดยความหมายไม่เปลี่ยนแปลงไปนะครับโดยรายละเอียดในข้อตกลงตัวเนี้ยอาจมีรายละเอียดดังกล่าวให้ผมยกตัวอย่างก็แล้วกันนะครับว่าอาจจะมีช่วงระยะเวลาเริ่มต้นและสิ้นสุดของการตกลงในการทำงานที่บ้านหรือทำงานนอกสถานที่ทำงานมีวันเวลาทำงานปกติเวลาพักและการทำงานล่วงเวลาเป็นต้นนะครับจะฟังอย่างนี้ผมก็ลองคิดต่อเหมือนกันนะครับว่าเรื่องเนี้ยนายจ้างเราเนี่ยจะยังจะสามารถสั่งให้ลูกจ้างทำงานนอกสถานที่ฝ่ายเดียวได้อยู่หรือเปล่านะครับหรือว่าจะต้องทำข้อตกลงกับลูกจ้างเป็นลายลักษณ์อักษรหรือข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์แบบที่คุณนิกว่าเท่านั้นนะครับและนอกจากนี้นะครับที่กฎหมายบอกว่าข้อตกลงการทำงานนอกสถานที่ทำงานเนี่ยจะต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษรหรือเป็นข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้นเนี่ยหมายความว่าข้อตกลงในรูปแบบอื่นๆเนี่ยจะทำได้และมีผลบังคับใช้ได้หรือเปล่านะครับเช่นถ้าเกิดพนักงานเขาตกลงที่จะทำงานที่บ้านโดยปริยายแบบเนี้ยจะใช้ได้และมีผลบังคับใช้ตามกฎหมายใหม่นี้หรือเปล่าครับทีนี้เนี่ยเวลาพนักงานทำงานที่บ้านเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าบางทีเวลาที่เขาทำงานกับเวลาที่เขาส่วนตัวเนี่ยมันก็จะปะปนกันไปหมดนะครับจนบางทีเนี่ยเราก็จะได้ยินพนักงานบางทีเขาก็จะบ่นมาว่าเนี่ยเขาต้องนั่งทำงานนั่งรับโทรศัพท์ตอบอีเมลจากบริษัทหรือว่านายจ้างเขาหัวหน้างานเขาตลอดเวลาตลอดทั้งคืนเลยจนไม่มีเวลาไปพักผ่อนปิดสวิตช์ของตัวเองนะครับทีนี้ทางเมืองนอกเองก็เลยมีหลักเรื่อง right to disconnect ขึ้นมานะครับทีนี้เราก็เลยอยากจะสอบถามคุณนิกต่อว่ากฎหมายเราอันเนี้ยมีพูดเรื่องนี้หรือเปล่าครับมีครับเป็นครั้งแรกนะครับที่มีการพูดถึงเรื่องนี้มาตรา 23/1 เนี่ยแหละที่เขียนไว้นะครับซึ่งในมาตรา 23/1 เนี่ยกำหนดสิทธิ์ซึ่งในภาษาไทยจะใช้คำว่ายุติการเชื่อมต่อก็คือ the right to disconnect นั่นเองนะครับว่าสำหรับลูกจ้างที่ทำงานนอกสถานที่ทำงานเนี่ยคือเมื่อสิ้นสุดเวลาทำงานปกติตามที่นายจ้างและลูกจ้างตกลงกันไว้หรือสิ้นสุดการทำงานตามที่นายจ้างมอบหมายเนี่ยลูกจ้างมีสิทธิ์นะครับปฏิเสธในการติดต่อสื่อสารไม่ว่าทางใดๆก็ตามจากทางนายจ้างจากทางหัวหน้างานจากทางผู้ควบคุมงานหรือจากผู้ตรวจงานนะครับมีข้อยกเว้นครับคุณน้ำเอกเว้นแต่ลูกจ้างให้ความยินยอมโดยทำเป็นหนังสือไว้ล่วงหน้าก่อนนะครับอย่างนี้เราคงต้องมานั่งคิดกันดีๆแล้วนะครับว่ายังมีกรณีไหนที่นายจ้างเนี่ยยังจะสามารถติดต่อลูกจ้างที่ทำงานนอกสถานที่ทำงานภายหลังเวลาทำงานปกติสิ้นสุดลงได้อีกโดยไม่ต้องขอความยินยอมเนี่ยนะครับเช่นถ้าเกิดเป็นกรณีฉุกเฉินอย่างเงี้ยเรายังจะติดต่อได้หรือเปล่านะครับแล้วถ้าจะทำเนี่ยจะต้องทำยังไงดำเนินการยังไงอันนี้คงต้องมานั่งพิจารณากันดีๆนะครับทีนี้คุณนี้ครับมาตรา 23/1 อันเนี้ยมีผลใช้บังคับหรือยังครับยังครับใกล้มากแล้วครับวันที่18เมษายนนี้จะเป็นวันที่มีผลบังคับใช้ครับผมใกล้จริงๆด้วยนะครับแล้วทีนี้ผู้ประกอบการอย่างพวกนายจ้างหรือบริษัทอย่างเงี้ยควรจะเตรียมตัวยังไงดีครับครับคือผมก็อาจจะต้องแบ่งเป็นกลุ่มๆนะครับนายจ้างหรือบริษัทที่มีการตกลงกับลูกจ้างในเรื่องการทำงานที่บ้านอยู่แล้วเนี่ยและต้องการที่จะมาตกลงให้อยู่ภายใต้มาตรา 23/1 เนี่ยก็อาจจะต้องพิจารณาตรวจดูเอกสารสัญญาจ้างนะครับwork from home policy ต่างๆที่มีไว้ในปัจจุบันที่ทำไว้กับพนักงานนะครับว่ามีข้อความเพียงพอหรือยังต้องมีการปรับปรุงแก้ไขยังไงให้ตรงตามมาตรา 23/1 หรือเปล่านะครับหรือสำหรับกลุ่มที่ยังนายจ้างที่ยังไม่เคยมีการตกลงกับลูกจ้างให้ทำงานที่บ้านเนี่ยก็อาจจะลองเอามาคิดดูว่าถ้าเราอยากจะตกลงกันให้เป็นไปตามมาตรา 23/1 เนี่ยเราต้องมีเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะครับและที่สำคัญเนี่ยเนื่องจากมาตรา 23/1 เนี่ยใหม่มากนะครับกำลังจะมีผลบังคับใช้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทุกคนอาจจะต้องติดตามก็คือว่ามันจะมีคำอธิบาย official guideline อะไรจากทางกระทรวงแรงงานหรือกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานหรือเปล่านะครับหรือว่าลองดูไปว่าอนาคตอาจจะมีคำพิพากษาของศาลที่นำมาใช้เพื่อทำให้เข้าใจถึงมาตรา 23/1 มากขึ้นครับซึ่งอันนี้คงต้องติดตามกันต่อไปครับคุณน้ำเอกขอบคุณครับและจริงๆผมยังนึกต่อไปอีกว่าย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเรามีพรบที่เรียกว่าพรบคุ้มครองผู้รับงานไปทำที่บ้านนะครับซึ่งออกมาเพื่อคุ้มครองคนที่ตกลงรับทำงานที่เอาไปทำที่บ้านได้นะครับอันนี้ก็น่าคิดต่อแล้วว่าแล้วพรบตัวนั้นเนี่ยนะครับจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือบังคับใช้กับการทำงานที่บ้านภายใต้มาตรา 23/1 อันใหม่นี้ยังไงมากน้อยแค่ไหนเหมือนกันนะครับเอาละครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับเรา2 คนก็ต้องขอบคุณท่านผู้ฟังมากๆนะครับ
แล้วเราจะกลับมาพูดคุยกันในเรื่อง employment ใหม่ๆที่น่าสนใจให้ท่านผู้ฟังต่อไปในคราวหน้านะครับสำหรับท่านผู้ฟังคนไหนที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับประเด็นที่เราพูดคุยกันในวันนี้ก็สามารถติดต่อมาได้ตาม contact detail ที่อยู่ข้างล่างนี้ได้เลยครับผมงั้นวันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ